เรือคอร์เวตติดขีปนาวุธนำวิถี Type 056 ชั้นเจียงดาวคลาสปราบเรือดำน้ำได้ไหม ได้แต่มีข้อจำกัดสำคัญ รุ่นพื้นฐานของ Type 056 เป็นเรือคอร์เวตล่องน่านน้ำเตื้อนชายฝั่ง ที่เน้นงานลาดตระเวนและโจมตีผิวน้ำ ส่วนรุ่นปรับสำหรับป้องกันเรือดำน้ำ Type 056A ASW Variant ถูกติดตั้งเซ็นเซอร์และอาวุธสำหรับงานต่อต้านเรือดำน้ำทำให้มันสามารถปราบ Detect and Prosecute เรือดำน้ำได้ในสภาพแวดล้อมชายฝั่งหรือน่านน้ำตื้นแต่ไม่เทียบกับฟริกเกตขนาดกลางหรือเรือที่มีฮอ ASW ขนาดเต็มตัว